ดูดิใหญ่เท่าหน้าผมเลยพี่ครับพี่ไข่เอาสังคมหรือเอากำไรครับผมเอาสังคมแน่จานขนาดนี้60 บาทกำไรมีไหมสายจุสายกินทองที่นี่นะสเต็กอาม่าชั้น2เขาคือบรรยากาศดีสุดๆเมนูราดข้าวเริ่มต้น50ใส่ไข่เพิ่มอีก10 บาทนอกจากราดข้าวก็มีสเต็กนะครับน่ากินสุดๆตอนพี่เขาเอามาเสิร์ฟนะครับในใจผมคือตกใจสุดๆเห็นคนรีวิวร้านนี้กันหลายคนไม่ได้คิดว่ามันจะเกินปกขนาดจานนึงน่าจะโลกว่าได้นะครับใส่หัวคือตุยเย่นะผมสั่งมาผัดไข่ซีอิ๊วไก่เขาใช้เป็นอกไก่นะครับส่วนตัวหน้า6 เต็ม 10ครับรสชาติแต่ความคุ้มผมให้เกิน100เลยกินยังไงก็ไม่หมดครับดีนะที่ผมไม่สั่งเพิ่มมากกว่านี้ตอนแรกกะว่าจะสั่งสเต็กเพิ่มอีกให้เยอะขนาดนี้แล้วที่ไม่สั่งกินจนผมเลี่ยนคิดส่วนตัวนะผมแปลกหรือเปล่ารู้สึกว่ากินกับซอสพริกมันจะดีขึ้นรู้สึกว่าอร่อยขึ้น6 เป็น 7แล้วรสชาติความคุ้มนะเกิน100ครับจนผมร้องไห้